คุณผู้ชมคะท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้มีการหารือถึงแนวทางผลิตบุคลากรครูหลักสูตรอินเตอร์ค่ะยกระดับการศึกษาไทยในอนาคตนายประเสริฐจันทรรวงทองรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการให้การต้อนรับผู้ช่วยศาสตราจารย์ว่าที่ร้อยตรีกิตติคุณรุ่งเรืองคณบดีคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรธหรือมศวและคณะในโอกาสเข้าหารือแนวทางผลิตบุคลากรครูหลักสูตรอินเตอร์ยกระดับการศึกษาไทยในอนาคตโดยมีผู้ช่วยศาสตราจารย์พลรพีทุมมาพันธ์รองเลขาธิการครุสภาและคณะทำงานรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการเข้าร่วมณห้องประชุมวชิราวุธกระทรวงศึกษาธิการโดยท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้กล่าวว่าในวันนี้ได้มีการหารือเกี่ยวกับประเด็นการผลิตครูและเรื่องหลักสูตรที่จะเสริมศักยภาพของครูไทยในส่วนของเด็กที่สนใจศึกษาต่อในคณะครุศาสตร์หรือศึกษาศาสตร์นั้นต้องยอมรับว่าปัจจุบันภาษาเป็นเรื่องสำคัญในการกรองนักเรียนเข้าไปเรียนในหลักสูตรที่พัฒนาตามยุคสมัยจึงเป็นที่มาของการหารือการทำงานร่วมกันเพื่อผลิตครูที่มีพื้นฐานในการสอนนักเรียนด้วยภาษาอังกฤษในอนาคตซึ่งกระทรวงศึกษาธิการค่ะก็จะร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องยกระดับในการส่งเสริมการผลิตครูคุณภาพออกมาโดยอาจจะเริ่มต้นกับนักเรียนกลุ่มหนึ่งที่สนใจเรียนต่อในคณะครุศาสตร์มีทุนการศึกษาหรือในอนาคตนะคะอาจมีเงินพิเศษเพิ่มจะต้องมีการพิจารณาให้รอบคอบทุกด้านและศึกษาเพิ่มเติมต่อไปค่ะ